ห้วงน้ำที่หนาวเหน็บและมืดมิดของอ่าวเซาท์คอมนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษเคยถูกนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเป็นเพียงแหล่งทิ้งปืนใหญ่โบราณทว่าเมื่อนักสำรวจจากกลุ่มโบราณคดีใต้น้ำได้ปัดกวาดผืนทรายออกแสงสะท้อนของแท่งทองคำและเหรียญตราต่างแดนก็ได้ปลุกเรื่องราวของเรือปริศนาให้ตื่นขึ้นอีกครั้งสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในซากเรือนี้กลายเป็นการเปิดโปงไปสู่เครือข่ายอำนาจของโลกที่เชื่อมโยงชาวยิวดัชและมุสลิมเข้าด้วยกันตลอดจนความลับดำมืดของกัปตันเรือนี้ด้วยคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนเร้นไว้ใต้ก้นสมุทรแห่งอ่าวเซาท์คอมกันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนกลับไปในวันที่ 30 เมษายน ค.ศ. 1995 คณะสำรวจจากกลุ่มโบราณคดีใต้น้ำภาคตะวันตกเฉียงใต้หรือ SWMAG ได้เดินทางมาดำน้ำสำรวจบริเวณอ่าวเซาท์คอมมณฑลเดวอนพื้นที่แห่งนี้เคยถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูลโบราณคดีว่าเป็นเพียงจุดที่เรือรบอาจโยนปืนใหญ่ทิ้งเพื่อลดน้ำหนักเมื่อเจอพายุแต่การสำรวจใต้น้ำที่ท้าทายรอนโฮเวลนักดำน้ำในทีมได้ปะทะเข้ากับวัตถุที่สะท้อนแสงสีทองในรอยแยกของหินดานเมื่อเขาใช้ปลายนิ้วเขี่ยทรายออกสิ่งที่พบคือแท่งทองคำขนาดเล็กและเหรียญทองคำเปล่งประกายซึ่งโฮเวลกำเหรียญทองคำโบราณขึ้นมาได้ถึง17เหรียญในกำมือเดียวและหลังจากนั้นก็นำไปสู่การดำน้ำสำรวจอย่างทรหดตลอดหลายปีต่อมาซึ่งก็ทำให้ได้เหรียญทองคำกว่า400เหรียญเครื่องประดับแอฟริกาและทองคำแท่งรูปทรงนิ้วมือที่มีน้ำหนักมากจนพวกเขาเรียกมันเป็นทางการภายในว่าทองคำแห่งมัสบาจนถึงปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ได้รับการประกาศให้เป็นซากเรืออับปางที่ได้รับการคุ้มครองภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของ Historic England และหน่วยงานเฝ้าระวังชายฝั่งในช่วงแรกของการค้นพบผู้เชี่ยวชาญต้องเผชิญกับปริศนาที่ทำให้ตีความสับสนเหรียญทองคำส่วนใหญ่ถูกระบุว่าเป็นเหรียญของราชวงศ์ซาเดียนแห่งโมร็อกโกซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 ถึงต้นศตวรรษที่ 17 ข้อมูลนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งทฤษฎีว่าซากเรือนี้น่าจะเป็นของบาบารีคอร์แซร์หรือโจรสลัดแอฟริกาเหนือที่แฝงตัวมาดักปล้นเรือบริเวณช่องแคบอังกฤษแต่เมื่อเจาะลึกถึงที่มาของทองคำจึงได้เห็นภาพของภูมิรัฐศาสตร์โลกที่ลึกซึ้งขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 สุลต่านอามัดอันมันซูแห่งโมร็อกโกได้กรีธาทัพข้ามทะเลทรายซาฮาราไปบดขยี้จักรวรรดิซองไฮในแอฟริกาตะวันตกเมื่อปีค.ศ. 1591 เพื่อยึดครองเส้นทางเมืองทองคำที่มั่งคั่งชัยชนะครั้งนั้นทำให้พระองค์ได้รับสมญานามว่าอันดาฮาบีหรือผู้ที่เป็นสีทองคำถูกนำมาหลอมเป็นเหรียญดูคัตบาบารีเพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางการค้าและการทหารระดับโลกการเปิดเผยทางวิทยาศาสตร์สร้างความตื่นตะลึงยิ่งกว่านักวิทยาศาสตร์จาก British Museum ได้นำแท่งทองคำและเครื่องประดับไปวิเคราะห์ด้วยเทคนิคเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์และมวลสเปกโทรเมตรีผลการทดสอบพบว่าแท่งทองคำเหล่านี้ไม่ใช่ทองคำบริสุทธิ์ที่เพิ่งขุดได้จากเมืองแอฟริกาแต่ว่ามีสัดส่วนของทองคำเพียง 56-84%โดยถูกผสมเข้ากับแร่เงินปริมาณสูงและทองแดงเครื่องประดับทองคำสไตล์แอฟริกันเหนือที่งดงามถูกพบในสภาพถูกตัดหั่นและพับทบอย่างหยาบๆเพื่อเตรียมนำไปหลอมข้อมูลเชิงลึกนี้ชี้ให้เห็นว่าทองคำเหล่านี้คือเครื่องประดับที่ถูกนำมารีไซเคิลและอาจจะมีทองคำจากอเมริกาใต้ผสมอยู่ด้วยสะท้อนให้เห็นว่าในยุคนั้นทองคำถูกหมุนเวียนเปลี่ยนมือข้ามทวีปและเป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจที่สำคัญกว่าปัจจัยด้านสุนทรียภาพการสืบสวนต่อไปทำโดยเอียนฟริลนักประวัติศาสตร์อิสระที่ได้เข้าไปค้นคว้าในคลังเอกสารของศาลสูงสุดแห่งกองทัพเรือที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติอังกฤษ
ฟลิลค้นพบรายงานบันทึกคดีความในเดือนธันวาคมปีค.ศ. 1633ที่ระบุว่าพ่อค้าชาวยิว2รายจากเมืองอัมสเตอร์ดัมนามว่าชูอัลเดอร์ปัสและอันเดรียเดออาเซเวโดได้ยื่นคำร้องต่อศาลอังกฤษแจ้งการสูญเสียเรือสินค้าสัญชาติดัชชื่อดอมฟานคอยเรือลำนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของกัปตันเดริกปีเตอร์สันบรรทุกสินค้าออกจากท่าเมืองซาฟีในโมร็อกโกมุ่งหน้าสู่อัมสเตอร์ดัมเรือได้เผชิญกับพายุที่รุนแรงจนน้ำรั่วทะลักเข้าเรืออย่างหนักกัปตันต้องทอดสมอฉุกเฉินห่างจากชายฝั่งเซาท์คัมเพียง400 เมตรก่อนที่เรือจะจมลงบันทึกสารยืนยันอย่างชัดเจนว่าเรือบรรทุกสินค้าอันประกอบด้วยยางกัมอาราบิก150 กระสอบดินประสิว64 กระสอบสำหรับทำดินปืนหนังแพะ320 ผืนและที่สำคัญที่สุดคือเหรียญดูคัตบาบารีจำนวนมากถึง 9,000 เหรียญและด้วยบันทึกนี้จึงทำให้ปริศนา30 ปีของแหล่งที่ถูกเชื่อกันมานานว่าเป็นแหล่งทิ้งปืนใหญ่จึงถูกคลี่คลายลงด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างหมดจดเหตุใดพ่อค้าชาวยิวในอัมสเตอร์ดัมจึงเป็นเจ้าของสินค้าทองคำของสุลต่านมุสลิมบนเรือของชาวโปรเตสแตนต์ดัชเรื่องนี้เผยให้เห็นถึงความซับซ้อนในขณะที่สเปนและยุโรปส่วนใหญ่ขับไล่และไล่ล่าชาวยิวรวมถึงชาวมุสลิมผ่านศาลศาสนาสาธารณรัฐดัชกลับเลือกใช้นโยบายสัจจานิยมทางการค้าพวกเขาเปิดพื้นที่ให้ชาวยิวเซฟาดีที่ลี้ภัยมาสามารถกลับมาปฏิบัติตามความเชื่อของตนเองได้ในกรุงอัมสเตอร์ดัมในเครือข่ายนี้ตระกูลพันลาเชโดยเฉพาะซามูเอลพันลาเชชาวยิวโมร็อกโกได้ก้าวขึ้นมาเป็นทูตและตัวแทนเจรจาการค้าระหว่างสุลต่านโมร็อกโกและรัฐบาลดัชมิตรภาพต่างขั้วนี้เกิดจากศัตรูร่วมกันนั่นคือจักรวรรดิสเปนโปรเตสแตนต์ดัชและมุสลิมโมร็อกโกตกลงเป็นพันธมิตรร่วมกันโดยมีพ่อค้าชาวยิวอย่างชูอัลเดอร์ปัสและอันเดรียเดออาเซเวโดเป็นผู้ขับเคลื่อนฟันเฟืองทางเศรษฐกิจซื้อขายอาวุธดินประสิวและทองคำดังนั้นซากเรือดอมฟันคอยเลนนี้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือต่างความเชื่อที่ท้าทายอคติของยุโรปในศตวรรษที่ 17นอกเหนือจากภาพใหญ่ทางภูมิรัฐศาสตร์ซากเรือลำนี้ยังทำหน้าที่เป็นแคปซูลเวลาที่บันทึกวิถีชีวิตความกลัวและความหวังของกะลาสีในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายการค้นพบที่สำคัญคือโถยาดินเผาสีแดงขนาดเล็กที่ยังถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนาเมื่อนักวิทยาศาสตร์นำไปตรวจสอบพบว่าภายในมียาเม็ดรูปทรงกลมประมาณ25 เม็ดยาเหล่านี้ถูกผสมและเคลือบด้วยสารสกัดจากยางสนเพื่อกันความชื้นซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำให้ยารอดพ้นจากการกัดกร่อนของน้ำทะเลมากว่า350 ปีในโถเดียวกันก็ยังพบถั่วปากอ้าซึ่งเป็นทั้งเสบียงและยาพื้นบ้านสำหรับบรรเทาโรคทางเดินอาหารของกะลาสีท่ามกลางความเครียดจากพายุก็ยังพบร่องรอยของการผ่อนคลายนั่นคือกล้องยาสูบดินเผาแบบบาโรกที่วิจิตรบรรจงผลิตโดยเจคอบปีเตอร์เซนในประเทศเนเธอร์แลนด์โดยตัวกล้องแกะสลักเป็นรูปสัตว์ประหลาดทะเลกำลังกลืนกินศีรษะมนุษย์สื่อถึงตำนานโยนาเป็นสัญลักษณ์สำหรับกะลาสีที่สูบมันกลางทะเลครั่งก่อนที่เรือจะจมลงสู่ก้นมหาสมุทรนอกจากนี้ยังพบลูกดิ่งตะกัวรูปปลาพิวซัสเครื่องมือเรียบง่ายที่กะลาสีใช้หย่อนลงเจาะพื้นทรายเพื่อคลำทางในความมืดมิดหากเรือบรรทุกเหรียญมาถึง 9,000 เหรียญตามเอกสารทีมประดาน้ำยุคปัจจุบันกู้ขึ้นมาได้เพียง400 กว่าเหรียญเท่านั้นโดยในเอกสารศาลทัพเรือเดือนธันวาคมค.ศ. 1633ได้เปิดโปงเหตุการณ์ระทึกขวัญจาคอบอิสราเอลเดอร์ปอตตัวแทนพ่อค้าผู้โดยสารบนเรือนั้นให้การต่อศาลว่าในช่วงวินาทีหนีตายเขาขอร้องให้กัปตันปีเตอร์สันนำหีบเหรียญ 9,000 ดูคัตขึ้นเรือบดไปด้วยแต่ว่ากัปตันปฏิเสธโดยอ้างว่าทัศนวิสัยย่ำแย่ในบันทึกมีข้อมูลว่ากัปตันสารภาพว่าเขากลัวลูกเรือของตนเองโดยมองว่ากะลาสีบางคนเป็นคนสันดานเสียหากลูกเรือรู้ว่ามีทองคำมหาศาลอยู่ในหีบพวกเขาอาจจะสังหารกัปตันเพื่อชิงสมบัติเสียเองกัปตันจึงล้วงเหรียญออกมาเพียง500 เหรียญเพื่อนำไปติดสินบนและแบ่งให้ลูกเรือช่วยพายเรือฝ่าคลื่นเข้าฝั่งปล่อยให้หีบทองคำที่เหลือจมลงไปพร้อมกับเรือความจริงจากเอกสารสั่งการของศาลทัพเรือยังระบุว่าซากเรือถูกปล้นสะดมแทบจะในทันทีในช่วงไม่กี่สัปดาห์หลังเรือจมขณะที่เสากระโดงเรืออาจยังโผล่พ้นน้ำ
ชาวบ้านในท้องถิ่นหรือนักประดาน้ำรับจ้างในยุคโบราณได้ใช้ตะขอเกี่ยวหรือแกร็บเนลลากดึงทำลายห้องพักกัปตันใต้ผิวน้ำและกู้หีบสมบัติหลักไว้ได้สำเร็จเหรียญ400 กว่าเหรียญที่กลุ่ม SWMAG ค้นพบในอีก362 ปีต่อมาจึงไม่ใช่สมบัติหลักแต่เป็นเพียงถุงทองคำที่หลุดร่วงและถูกลืมทิ้งไว้ในซอกหินระหว่างการกู้ภัยในศตวรรษที่ 17 เท่านั้นเรื่องราวของซากเรืออับปางแห่งเซาท์คัมบนเรือดอมฟานคอยเลนเป็นเครื่องยืนยันทางประวัติศาสตร์ถึงการเชื่อมโยงกันของโลกผ่านทางการค้าเพราะว่ามันเผยให้เห็นถึงทองคำจากแอฟริกาที่หลอมโดยสุลต่านมุสลิมเครื่องประดับที่ผูกโยงไปถึงสเปนและอเมริกาใต้กล้องยาสูบของดัชโปรเตสแตนต์และการดูแลจัดการโดยพ่อค้าชาวยิวที่ทรงอิทธิพลซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นการก้าวข้ามเส้นแบ่งทางความเชื่อเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของชาวดัชเป็นรูปแบบการค้าในยุคตื่นทองของชาวดัชหรือ Dutch Golden Age ในศตวรรษที่ 17 เครือข่ายการค้าเหล่านี้นำไปสู่การก่อตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกของดัชหรือ FOC ซึ่งถือเป็นบริษัทข้ามชาติแห่งแรกของโลกที่ออกหุ้นสู่สาธารณะและมีอิทธิพลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกในเวลาต่อมา